ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับจะพามาเปลี่ยนเก๊ะกลางของ Honda Civic นะครับซึ่งเก๊ะของรุ่นนี้นะมันชอบหักนะครับก็คือที่พักแขนตรงนี้ครับมันชอบหักตัวนี้ก็หักนะครับปกติมันจะมาเกาะตรงนี้นะครับมันหักสิ่งที่ต้องเตรียมนะครับก็คือเป็นดอกจอกนะครับดอกจอกเอาไว้หมุนออกครีมนะครับแล้วก็ตัวที่เราซื้อมาใหม่นะครับก่อนเดินนะครับก็มาทำการแกะเลยครับ